ไข่ยังไม่สุกเอามันไหน
เอามานะมานี่นะมาโอ้ยปลูกตรงนี้เนาะนี่นะสีป้านะดึงเสียหน่อยอันนี้เป็นขี้ของชะมด ขี้ชะมด เขากินผลไม้แล้วเขาเดินผ่านแถวนี้แล้วก็เขามาถ่ายตรงนี้ แสดงว่าแถวนี้มีชะมดเหรอคะ มีเยอะในป่าเขาถ้าช่วงกาแฟสุกเขาก็จะมากินเมล็ดกาแฟด้วย แต่ช่วงนี้ผลไม้ป่าเขาหากินตามป่าก็เดินมาแถวนี้ปุ๊บ
มันเขาปวด แล้วก็เขาก็มาถ่ายเป็นที่ของเขาเอง อืมหมาชื่ออะไรคะ ชื่อโกโก้ หมาโกโก้ โกโก้ หมาลำปางกินอันนี้ ปลาที่ข้าวแต๋ว ทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ มันได้ยิน ขมเหรอคะบักโขมหรือบักขม ขม ขม เนี่ยระวังกัดมันกัดตัดลูกบะขมใช่ไหมที่ถาม เมื่อกี้เจอค่ะ มันเป็นผลไม้ป่าที่ออกตามในป่า แล้วก็มันจะออกในพื้นที่ป่าดงดิบพื้นที่สูง อืม ถึงเวลาที่มันเก๋ๆจัดๆอ่ะ มันจะร่วงเสร็จ ชาวบ้านเขาก็จะเก็บไปต้ม แล้วเอามากิน อืม รสชาติมันก็จะตามชื่อ มันจะขมๆแล้วก็มีมัน อืม ๆด้วย อืม เห็นว่าคนเมืองบางคนก็ไม่เคยกิน ใช่ แต่ป่าเมี่ยงมี ปลาเมี่ยงมี อันนี้คืออะไรเหรอคะ อันนี้คืออะไร ลูกตาไก่ ตาไก่ ผลไม้ แล้วไม่ อืม เอามาคั่วกิน อืมแปลกดีรสชาติมันเป็นยังไงคะ มันหวานหรือเปรี้ยวคะ หวาน อืม เป็นของป่าหายากเนอะในตลาดสดไม่มีขายใช่ไหมคะ ลาเต้ฮอนได้แล้วจ้า ขอบคุณเจ้ามาคณะนี่เป็นหูอย่างนี้ เป็นลูกหงส์เจ้า อ